สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งการมิราเคิลดีดการวางยาเบื่อหมาแมวผิดทางกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์จากพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พศ2557มาตรา20ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควรหากผู้ใดทำผิดตามมาตรา20จะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสาเหตุที่หมาแมวถูกวางยาเบื่อเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยกลุ่มผู้กระทำมักให้เหตุผลว่าหมาแมวเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนและความเสียหายต่อทรัพย์สินของพวกเขาสาเหตุของความเดือดร้อนที่เกิดจากสัตว์มีเจ้าของหรือสัตว์จรจัดอาจเกิดได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นความโหดร้ายของมนุษย์การเลี้ยงที่ขาดความรับผิดชอบของเจ้าของจำนวนประชากรสัตว์จรจัดที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากตามซอกซอยต่างๆการที่จะลดปัญหาหมาแมวถูกวางยาเบื่อจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากเจ้าของสัตว์เลี้ยงเองที่ต้องควบคุมดูแลอย่าปล่อยให้สัตว์ออกมาเดินเพ่นพ่านนอกบ้านของตนควรขังให้อยู่ในบ้านของตนหรือในกรงส่วนใหญ่แล้วเจ้าของจะปล่อยปละละเลยปล่อยเลี้ยงธรรมชาติให้หมาแมวออกไปนอกบ้านหรือบางครั้งแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระมักจะหนีออกนอกบ้านก็ไปเป็นไปได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านอื่นและยิ่งถ้าเป็นบ้านที่ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาแมวแล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยนี่คือเรื่องของทางโลกมาดูเรื่องทางธรรมในการวางยาเบื่อหมาแมวเป็นอกุศลกรรมในการฆ่ามีเจตนาที่จะฆ่าดังนั้นบาปนั้นจึงตกเป็นของ 1. ผู้สั่งวางยาเบื่อหรือ 2. ผู้ลงมือทำตามคำสั่งโทษผิดบาปเท่ากันต้องได้รับผลกรรมคือเกิดในอบายภูมินรกเมื่อเกิดเป็นคนจะมีอายุสั้นเพราะเศษของการฆ่าสัตว์ที่เศษของการฆ่าสัตว์ก็ทำให้มีอายุสั้นเมื่อเกิดเป็นคนส่วนตัวสัตว์ที่ตายก็มีกรรมเป็นของตนเพราะเคยทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้จึงต้องถูกวางยาถูกฆ่าตายมาเล่าเรื่อง3เรื่องให้ฟังที่เกี่ยวกับแมวถูกวางยาเบื่อตอนนี้ทั้งซอยถูกแมวถูกวางยาเบื่อตายเป็นว่าเล่นเกือบจะทุกบ้านมาดูเรื่องที่1มีบ้านหลังหนึ่งมีอาชีพขายผลไม้รถเข็นเลี้ยงหมา1ตัวและแมว1ตัวเป็นพันธุ์เปอร์เซียทั้งหมาและแมวสวยงามมากลูกสาวเจ้าของบ้านชอบเลี้ยงสัตว์จึงดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมีวันหนึ่งแมวที่เลี้ยงหายออกจากบ้านไป1วันทั้งเจ้าของและลูกสาวก็ออกตระเวนตามหาแมวที่ตนเลี้ยงตามซอกซอยต่างๆและก็ถ่ายรูปแมวที่ตัวเองเลี้ยงไว้ให้ทุกคนดูว่าถ้าเห็นแมวลักษณะเช่นนี้ให้ช่วยชี้เบาะแสให้ด้วยจะให้รางวัลในการชี้เบาะแส500 บาทพร้อมฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้พอวันที่3มีคนโทรมาบอกว่าให้ไปลองดูซิว่าใช่แมวที่หายไปหรือเปล่าเห็นมันนอนตายมา3วันแล้วเจ้าของแมวและลูกสาวรีบไปดูปรากฏว่าเป็นแมวที่หายไปจริงๆถูกวางยาตายทั้งเจ้าของบ้านและลูกสาวร้องไห้เสียใจมากเก็บซากแมวไปทำพิธีทางศาสนาดุจเป็นญาติในครอบครัวเดียวกันส่วนคนที่ชี้แบบเบาะแสเขาไม่รับเงินรางวัลที่ให้เรื่องที่2ในซอยเดียวกันห่างออกมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งเลี้ยงแมวไว้ทั้งหมด11ตัวและจับทำหมันฉีดยาดูแลอย่างดีแต่ข้อเสียของเจ้าของแมวบ้านหลังนี้ก็คือ
ปล่อยให้แมวเป็นอิสระแมวบางตัวเดินออกนอกบ้านปีนป่ายไปตามบ้านเพื่อนบ้านต่างๆมีอย่างน้อยประมาณ6ตัวมีบางตัวก็อยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนมีส่วนที่ตัวที่พวกที่ออกไปนอกบ้านจะไปเช้ากับเย็นเหมือนไปทำงานพอเช้าก็ไปเที่ยวไปบ้านอื่นเขาไปจับหนูไปเฝ้าบ้านเขาพอตกเย็นก็กลับมาบ้านตัวเองทำอย่างนี้เป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งแมวเจ้าของบ้านหนีหายไปทั้งหมดรวดเดียวกัน6ตัวโดยหาซากไม่เจอด้วยไม่รู้ว่าหายไปไหนเจ้าของแมวออกตามหาแมวที่หายไปและก็ให้รางวัลนำจับสำหรับผู้ชี้เบาะแสให้ด้วยตัวละ500 บาทแต่สำหรับบ้านนี้หายสาบสูญไปเลยไม่มีข่าวคราวใดๆทั้งสิ้นพอสูญแมวไปแล้วทั้งหมด6ตัวเจ้าของแมวจึงขังเลี้ยงไว้อยู่ในบ้านไม่ยอมปล่อยให้ออกไปไหนเลยมาเรื่องที่3บ้านเช่าห่างออกไปอีกหน่อยหนึ่งเจ้าของแมวเลี้ยงแมวตัวเมีย1ตัวตัวผู้1ตัวแต่ต่อมามันออกลูกมาทั้งหมด8ตัวแต่ละตัวเป็นแมวที่ขนยาวสวยงามมากเลี้ยงอย่างอิสระเพราะเจ้าของตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านแมวจะมารอเจ้าของบ้านจะเข้าบ้านพร้อมๆกันในตอนเย็นมันรู้เวลาด้วยว่าเจ้าของจะมาเวลาไหนมันจะมานั่งรอเฝ้าเข้าบ้านพร้อมกันเลยจนอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆแมวของเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย5ตัวมี1ตัวคลานกลับมาบ้านด้วยสภาพที่น่าเวทนาสงสารยิ่งนักเพราะนอกจากมันจะถูกวางยาเบื่อเสื่องซึมแล้วยังถูกเลาะฟันบนฟันล่างเลือดกบปากเจ้าของเห็นเช่นนั้นรีบพาแมวไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่มีฟันเทียมใส่ให้แมวได้แต่ให้ยาแก้อักเสบมากินแมวได้รับทุกขเวทนาน่าสงสารมากเจ้าของแมวก็ร้องไห้สงสารแมวของตนเป็นอย่างยิ่งมันพูดไม่ได้แต่น้ำตาไหลอาบหน้าเจ้าเลือดไหลไม่หยุดเจ้าของก็คอยเช็ดเลือดให้มันป้อนนมป้อนยาให้มันอยู่ได้7 วันมันก็ตายในอ้อมกอดของเจ้าของมันเองเธอก็ฝังมันไว้ในกระถางต้นไม้มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับเธอพอได้7 วันในตอนกลางคืนวันหนึ่งเป็นวันโกนเวลาตี 3เธอตื่นขึ้นมาเพราะปวดท้องฉี่เธอเห็นแมวที่หายไปมาอยู่ตรงใกล้ขาของเธอจึงตะโกนเรียกมันไปว่าเจ้าทองกลับมาแล้วเหรอมันไม่ร้องโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นวิ่งหายเข้าไปในห้องน้ำเธอเดินเข้าไปในห้องน้ำซึ่งเป็นห้องตันไม่มีทางออกไปไหนได้เลยไม่มีแมวที่เธอเห็นว่ามันวิ่งเข้าไปข้างในเธอรู้ทันทีเลยว่าผีแมวมาบอกว่าพวกมันได้ตายหมดแล้วเพราะเธอออกตระเวนหาแมวอยู่ของเธออยู่15 วันไม่มีใครเห็นเลยไม่เห็นซากด้วยเธอได้แต่คิดถึงและสงสัยว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือตายไปแล้วหรือคนเขาจับมันไปเลี้ยงจนเธอเห็นผีแมวที่เธอเลี้ยงเธอจึงแน่ใจได้เลยว่าพวกมันทั้ง6 ตัวตายแน่นอนเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แมวที่อยู่กับบ้าน2 ตัวเธอขังมันไว้ให้อยู่ในบ้านไม่ยอมปล่อยให้มันออกไปไหนอีกเลยเธอบอกว่าบ้านในซอยที่เธออยู่แถบนี้แมวทุกบ้านถูกกำจัดหายไปหมดซอยไม่เหลือเลยปกติทุกบ้านจะเลี้ยงแมวตอนนี้ทุกบ้านแมวหายเกลี้ยงคนเราสมัยนี้ใจร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตผู้ฟังคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงรักสัตว์เลี้ยงพวกหมาแมวจะเข้าใจความรู้สึกอันนี้ดีแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์หรือไม่ชอบสัตว์เลี้ยงฟังแล้วก็รู้สึกเฉยๆแต่คนที่เลี้ยงร้องไห้จนป่านนี้เป็นเดือนยังร้องไห้ไม่จบเลย
สวัสดีค่ะ